วันหนึ่งตื่นมาเปิดกรุ๊ปบิ๊กบ่วงมีวิดีโอส่งเข้ามาซ้อนกัน7อันเป็นวิดีโออันเดียวกันเห็นผ้าปูที่นอนสีชมพูกับหมอนโดเรมอนที่เก่าเกอะกรังกูไปเห็นครั้งล่าสุดอะน่าจะมีแบบ70ล้านวิวอะพี่บ่วงผมจำไม่ได้ว่าคอมเมนต์เท่าไรแสนหรือล้านไม่รู้อะน่ากลัวมากอะไอ้เหี้ยเลขมันแบบเหมือนการ์ดโกงอะสมัยก่อนการ์ดโกงมึงเคยเห็นการ์ดโกงไหมที่ตัวเลขแม่งซ้อนแม่งพิมพ์เกินอะปรากฏการณ์นี้พี่บ่วงมีความคิดเห็นยังไงมันมีอะไรที่มันต้องแปลกมากๆพี่บ่วงที่คนมันดูเยอะขนาดนี้คลิป Michael Jackson ไม่เยอะขนาดนี้เลยในช่วงเวลาสั้นๆอะมันก็ความไวรัลแหละคือไอคลิปแนวนี้ผมว่าในอินเทอร์เน็ตมันก็มีเยอะนะแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะไปฮิตไวรัลอัลกอริทึมมันจะแบบว่าขึ้นฟีดคนเยอะแค่ไหนอ่ะเอ้ยมันต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมต้องเป็นคลิปนี้เพราะว่าคลิปอื่น viral มันไม่ได้ขนาดนี้ด้วยหลักแบบล้านอ่าไลก์อะถ้าสมมุติว่าจะให้วิเคราะห์เหรออย่างแรกเลยคือมันเปื่อยทั้งคู่ไง เสียวๆอีกแล้วเหรอมนุษย์เรามันก็คือเหมือนสัตว์เหมือนแบบว่าหมาที่เดินมาหิวๆแล้วมันก็เอาน้ำอาหารมาล่อมันก็ ถ้าจะลองให้วิเคราะห์เนี่ยอันนี้มันเป็น perfect shot คลิปคือมันมีฮุกก็คือมึงเปิดคลิปมาเปิดประตูเข้าไปแม่งนอนแก้ผ้ากอดกันอยู่มันไม่ใช่คลิปจับชูทั่วไปแบบว่ามึงเข้าไปผู้หญิงก็ใส่เสื้ออยู่ผู้ชายก็ใส่เสื้ออยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้นอนกอดกันคือแบบอยู่กับคนละฝั่งแล้วไอ้คนเข้าไปก็แบบมึงทำอะไรกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้มันคือมึงเข้าไปมึงเห็นเลยว่าเขานอนกอดกันอยู่แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าตอนกลางเนี่ยมันก็คือมีการพูดคุยมีการถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกว่ากูมีใบสมรสนะแล้วตอนจบอะมันพีคผู้ชายมันลุกขึ้นมามันก็เลยทำให้คนเนี่ยดูครบทั้งคลิปอันนี้คืออย่างแรกแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือ ตอนผู้ชายมันลุกขึ้นมามึงสังเกตป่ะพี่บิ๊กมันไม่เห็นจูมันเป็นจังหวะที่ตอนผู้ชายลุกขึ้นมาแล้วผู้หญิงแม่งเดินออกนอกห้องกล้องมันแพนออกมันไม่เห็นจูมันคืออะไรคนมันกอไงไอ้เฮียช็อตไหนที่มันเห็นถามวะพอมันเป็นแบบนั้นน่ะอัลกอริทึมมันก็จับว่าไอ้เฮียคลิปนี้คนมันดูครบเว้ยแล้วมันไม่ได้ดูครบมันดูหลายรอบแล้วมันดูซ้ำมันพยายามกออัลกอริทึมมันจับปุ๊บมึงก็ไวรัลเลยมันก็เลยเป็นแบบอย่างที่เห็น ขึ้นฟีดแล้วแพร่กระจายเป็นไวรัสเพราะถ้าผมจำไม่ผิดอะยอดวิวสุดท้ายก่อนที่คลิปมันจะถูกลบอะภายในวันเดียวอะ77ล้านนะไม่ใช่แค่70ล้านนะมันผิดปกติมากเลยกับเรื่องที่มันดูไม่มีเนื้อหาสาระเชี่ยอะไรเลยกับเหตุผลเป็นเพลงที่จะตอบว่ามนุษย์เราแม่งชอบดูคนปี้กันหรือว่ามีปัญหาเรื่องปี้กันอะมันแบบไม่ใช่มันเสือกทุกอย่างเรื่องนี้มันคืออัลกอริทึมพี่บิ๊กที่มันคือ อัล algorithm เหรอกอริทึมมันไม่สนหรอกว่าเนื้อหามันคืออะไรอัลกอริทึมมันจับแค่ว่าอ้าวไอ้เชี่ยทำไมคลิปนี้คนแม่งกอดูวะ1คือการดูใช่ป่ะ watch time 2คือ engagement มันก็ไวรัล อ๋อแล้วไอ้ตัวชู้ผู้หญิงกับตัวผู้ชายมันก็หน้าตาดีด้วยคนมันก็เลยอยากจะส่องดูกระดอดูจู๋หน่อยดูนมหน่อยก็แบบวนไปวนมาพยายามจะดูอันนั้นมันก็เป็นเรียกว่าสาเหตุที่ทำให้คนมัน engage นั่นแหละคนมันแชร์คนมันคอมเมนต์คนมันกดไลค์กดหัวเราะแล้วพี่หมวกสนใจอะไรในปรากฏการณ์ครั้งนี้พี่หมวกก็จริงๆอันเนี้ยผมมีคุยในไลฟ์ไปแล้วผอามอะสนใจอยู่แค่อย่างเดียวในเรื่องนี้ก็คือไอ้เชี่ยจริงๆเราน่าจะมีวิธีตรวจดูได้นะว่าคนคนนี้แม่งแต่งงานหรือยังถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในไทยดีแอปไทยดีตรวจได้นะตอนแรกผมไม่รู้แล้วมีคนมาบอกว่าตรวจได้ผมก็เลยเข้าไปเช็คที่ล็อกอินเข้าไปแล้วเป็นบัตรประชาชนของเราอะผมกดเข้าไปแล้วผมกดไปที่เอกสารของผมอะมันมีแคตตากรีของทะเบียนสมรสแล้วพอกดเข้าไปมันขึ้นว่าไม่พบข้อมูลในระบบจริงๆมึงสามารถเช็คได้ในปัจจุบันแล้วว่าคนคนเนี้ยมันจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าทุกคแต่ว่านสามารอันนั้นน่ะถเช็กได้ด้วยมือถือตัวเองไม่คือกูเช็คแค่ของตัวกูได้กูเช็คคนอื่นไม่ได้อันนี้เป็นปัญหาคือมึงต้องไปบอกให้เขาเปิดแอปให้หน่อยเพื่อจะเช็คว่าเขาจดทะเบียนสมรสยังแต่กูอะคิดว่าจริงๆแล้วอะแม่งควรจะมีวิธีที่ถ้าเรารู้ชื่อเราสามารถเอาชื่อนามสกุลเขาอะไปเสิร์ชแล้วก็รู้สถานะได้ว่าเขาอะมีทะเบียนสมรสหรือยังเขาปิดเพราะอะไรอะมันมีเรื่องของ privacy อะไรงี้ไหมที่คนเขาถึงไม่เปิดไม่ เรื่องนี้กันก็แค่ให้ขึ้นว่ามีสถานะสมรสไหมแต่ไม่ต้องบอกว่าสมรสกับใครกูว่ามันควรทำได้ไอ้เหี้ยปกติคนมันจะแต่งงานกันน่ะมันก็อยากจะเป่าประกาศมันก็จัดงานแต่งกันอยู่แล้วทำไมทีนี้มึงมากลัววะอ้าวไอ้เชี่ยมึงจะมาดูไม่ได้นะว่ากูจะจดทะเบียนกับใครนึกออกใช่ไหมซึ่งอ่ะผมเข้าใจว่ามันก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่อยากเปิดเผยมันไม่ใช่ทุกคนอยากจะแต่งงานแล้วเป่าประกาศและจัอาดงานแต่ง ใช่แต่สุดท้ายๆๆๆๆมึงอย่าลืมว่ามันผิดกฎหมายกับการที่ถ้าสมมุติว่ามึงไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่จดทะเบียนแล้วแต่มึงไม่รู้จริงๆโดยบริสุทธิ์ใจมึงอาจจะแบบไปเจอเขาที่ไหนสักที่แล้วเขาก็เข้ามาจีบก็คุยกันนัดเจอกัน2-3รอบแม่งก็แบบไอ้เชี่ยก็เขาก็ดูไม่ได้มีแฟนเข้าไปดูใน social แม่งก็ไม่ได้มีแฟนเผลอๆเขาพาไปเจอพ่อแม่มึงก็เลยไปซัดกันอืมพอไปซัดกันปุ๊บไอ้เชี่ยมึงโดนเรื่องมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วใครมันจะไปรู้บางทีถ้าคนมันจะซ่อนมันก็ซ่อนได้มึงโดนฟ้องอีกมันเลยเป็นช่องโหว่ว่า
ไอ้เชี่ยถ้าสมมติคนสองคนมาจดทะเบียนแล้วส่งผู้หญิงไปล่อผู้ชายให้ผู้ชายมามีเพศสัมพันธ์ด้วยและไอ้คนที่จดทะเบียนก็มาฟ้องแบบเนี้ยกูก็ไม่รู้นะว่าช่องโหว่ของกฎหมายเนี่ยมันเปิดช่องตรงนี้มากแค่ไหนกับการที่มึงแค่สามารถเช็คได้ว่าคนคนนี้มีสถานะสมรสหรือเปล่าแค่นั้นกูว่ามันไม่น่าจะเป็นการละเมิดเรื่องส่วนบุคคลเยอะเกินไปปะวะอันนี้ตอบยากเลยผมว่าเรื่องนี้น่าจะมีเหตุผลอื่นๆอีก1 2 3 4ที่หลายๆประเทศก็ทำให้มึงไม่สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะมึงต้องไปขอความร่วมมือหรืออย่างน้อยก็คือแจ้งประสงค์กับทางราชการนิดหนึ่งถ้ามึงต้องการข้อมูลของคนอื่นที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเรื่องนี้ต้องอันนี้ผมตอบไม่ได้เลยแต่ว่ามันก็พอจะเดาๆได้ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เขาถึงไม่เปิดเรื่องนี้ก็คือในปัจจุบันเนี่ยถ้ามึงเป็นผู้ชายแล้วมึงอยากจะไปปี้ใครสักคนเนี่ย1คือมึงเสี่ยงโลกแล้ว2คือมึงเสี่ยงทำผู้หญิงท้องแล้ว3เสี่ยงว่ามึงจะไปเป็นชู้กับเขาโดนผัวเขาฟ้องอีกเพราะมึงก็เช็คไม่ได้4ก็คือแทนที่มึงจะไปปี้เขาแต่มึงอาจจะโดนปี้ก็ได้เป็นความเสี่ยงอันใหม่ใครจะไปรู้ อ้าวมีความเสี่ยงเยอะนะเดี๋ยวนี้มนุษย์เราอะต้องระมัดระวังตัวไงพี่บ่วงผมก็ไม่ได้บอกว่ามันควรจะมีนะแต่ผมตั้งคำถามไงว่ามันควรจะมีวิธีที่อย่างน้อยๆเราสามารถเช็คสถานะได้ไหมเพราะว่าทุกคนแม่งพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้เชี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นชู้มึงไม่ลองมานั่งคิดเลยเหรอว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าผู้หญิงก็อาจจะไม่รู้ในมุมนึงอะผู้หญิงมันจะไปรู้ได้ยังไงวะว่าผู้ชายคนนี้แม่งจดทะเบียนหรือยังมึงลองนึกภาพเป็นตัวมึงเองอะว่าถ้ามึงไปถามเขาถ้าเขาจะโกหกเขาก็โกหกได้แบบมึงถามแบบเธอมีแฟนหรือยังเขาอยากจะนอกใจอะเขาก็ต้องตอบว่าไม่มีถูกป่ะก็วะ ใช่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของคนโกหกซึ่งผมเข้าใจคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่นี่ไปห้องเขาแล้วห้องเขาแม่งมีรูปลูกอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเองี้อมันก็เป็นกรณีนี้ไงแต่ในกรณีอื่นน่ะมันก็มีกรณีที่แบบมึงไม่ได้เอารูปลูกหรือรูปครอบครัวแขวนไว้ที่บ้านน่ะแล้วก็สรุปเรื่องนี้พี่บ่วงอยู่ฝั่งใครอะเมียหลวงผัวที่ปี้ชู้กระเจี๊ยวเกือบออกกับแฟนสาวที่หลุดออกมาเยอะสุดแล้วเพราะว่าโดนถ่ายใช่ไหมคนมันไปแอบดูไม่แต่ผมถึงได้บอกไงว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่บอกว่าจดทะเบียนสมรสกันน่ะเลิกกันหรือยังอันนี้มันเป็นความซับซ้อนอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าผ่านไปวันหนึ่งพอคลิปมันเป็น viral ปุ๊บคนแม่งก็ไปขุดว่าอีเมียหลวงเนี่ยที่ไปบอกว่าจับชู้เนี่ยแม่งก็โพสต์ในเฟซบุ๊กตลอดเลยว่าโสดโปรดจีบโสดโปรดจีบโสดโปรดจีบเหงามากตอนนี้เหงามากไม่มีใครคุยเลยมีใครทักมาหน่อยได้ไหมแล้วมันไปโพสต์ในกลุ่มหาห้องบอกว่าหาห้องอยู่คนเดียวใครอยากมาอยู่ด้วยตอนนี้โสดนะเออแล้วมันไม่ได้โพสต์แค่เหมือนคนงอนแล้วโพสต์นึกออกเปล่าเพราะแบบเงีแม่ยบอะงโพสต์เหมือนแบบมาเย็ดกูหน่อยแบบนั้นน่ะ เอ คือมึงโพอแบบเงียบสต์แบบว่าแม่งรัวมากมึงโพสต์รัวมากทำไมโพสต์ไม่ได้เออ อะคนเงียบอะคือ1คือมึงโพสต์ว่าโสดโปรดจีบมึงไม่ได้โพสต์แนวงอนผัวคือถ้ามึงโพสต์แนวงอนผัวมึงโพสต์อีกแนวหนึ่งแล้วสรุปมึงโสดจริงหรือเปล่ามึงเลิกกันหรือเปล่าก็คืออาจจะเลิกกันแล้วแต่ว่าทะเบียนสมรสยังอยู่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนหย่ามันก็อาจจะอยู่ใน process ของการไปจดทะเบียนหย่าคือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะแน่นอนว่าในทางกฎหมายอะมันก็ยังถือว่าสมรสกันอยู่แต่ว่าในทางปฏิบัติก็คือมึงเลิกกันแล้วเอถูกเปล่าใช่มึงจะมาวอแวร์อะไรอีกอ้าวอืมไอ้เชี่ยถ้าเป็นแบบนั้นน่ะในทางปฏิบัติอะหลักวินยูชนน่ะ คือมันไม่เรียกว่าเป็นชู้แล้วเว้ยก็คือผู้ชายแม่งก็จะไปเย็ดมันติดกับคนอื่นมันพี่บ่วงมองว่าก็ไปได้ติดทางกฎหมายอยู่แต่ว่าในทางใจอะมันไม่ใช่มันไม่ชู้แล้วพี่ไม่ไม่เอากฎหผมมายมาเป็นจะบอกว่าในทางกฎหมายอะมันติดอยู่แต่ในทางใจเราไม่รู้ผมไม่ได้จะบอกว่าไม่ใช่ชู้เรากำลังจะบอกว่าในฐานะคนนอกที่เสพสื่ออะตามแฟกต์แล้วอะเราไม่รู้เว้ยแต่มึงไปสรุปแล้วไงคนที่มันแบบว่าอยู่ในเน็ตอะมึงก็ไปสรุปแล้วไอ้เหี้ยนี่ชู้ไอ้นั่นชู้ไอ้เหี้ยนี่ทำชั่วนู่นนี่นั่นทั้งที่จริงๆคือเราไม่รู้ว่าใครพูดจริงถูกเปล่าสมมุติถามเป็นความรู้ความคิดเห็นพี่บ่วงในกรณีนี้เนี่ยถ้าเขาเลิกกันทางใจแล้วเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วตามความรู้สึกตามการตกลงกันแต่ยังไม่ได้ไปเซ็นหย่ากันเพราะว่าอยู่ในช่วงดำเนินการรอดึงเชงอะไรก็ตามไม่รู้อะแล้วผู้ชายพาผู้หญิงมาปี้ในบ้านอย่างงี้ชู้ไหมพี่บ่วงซัปพอร์ตผู้ชายคนนี้ไหมหรือว่าเฮ้ยเชี่ยมึงทำผิดมึงต้องไปทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพี่บ่วงให้คำแนะนำไงผมก็จะบอกว่าในทางกฎหมายมึงผิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเพื่อนนะผมก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนเหี้ยผมก็จะบอกว่ากูเข้าใจได้แต่แต่เข้าใจได้มึงน่าจะรอให้การหย่ามันเสร็จสักหน่อยคือมันเป็นคำแนะนำที่แบบเฮ้ยกูเข้าใจมึงเลยแต่ว่ามึงพลาดตรงที่มึงไม่รอให้มันหย่าให้เสร็จไงเพราะมันผิดในทางกฎหมายไงมึงผิดในทางกฎหมายมึงจะไปเถียงอะไรใครอะมันก็โดนกฎหมายลงโทษได้อยู่ดีแต่ไม่ผมก็มองเพื่อนจะบอกแบบนั้น ไม่มองเพื่อนซ้ำสอนทางกามอารมณ์ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนมาอัปเดตว่าเฮ้ยเลิกกันแล้วแล้วผมก็รับรู้จากฝั่งแฟนเพื่อนด้วยนะว่านี่เลิกกันแล้วจริงผมก็ไม่มองว่ามันเป็นการซ้ำซ้อนนะก็คือก็มึงเลิกกันแล้วอะอ๋อเออ
เรียกว่ากรณีนี้เนี่ยไม่ตอบแล้วกันว่าอยู่ฝั่งใครมันก็ไม่มีเรื่องอะไรมากสุดท้ายแล้วคนมันก็ไปใช่เพราะว่าเราไม่รู้แฟกต์ด้วยซ้ำซูมดูจูซูมดูนมกันไอ้เชี่ยพี่บิ๊กอัตราการนอกใจของคนไทยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแม่ง50%ไม่ใช่เหรอหรือเยอะกว่านั้นก็น่าจะประมาณนี้บวกลบเพราะฉะนั้นน่ะไอ้ที่ไปด่าๆกันก็คือมึงครึ่งหนึ่งอะแหละที่ด่าเนี่ยมึงก็ทำแบบเดียวกับเขาอ่ะก็แค่แบบด่าแบบเน้นแบบจอยๆอะสนุกๆอะจอยเนี่ยคนๆ ไทยมันเป็นคนเหี้ยแบบนี้แหละ คือตัวเองก็ทำอะแต่ว่าก็ด่าคนอื่นเหมือนกับประมาณว่านี่มึงวิ่งอยู่สวนลุมอะแล้วมึงเจอคนหนึ่งแม่งโดนนั่งตบหัวลุมหัวแดงอยู่มึงก็แบบยื่นมือไปตีทีนึงเอ๊ะแล้วมันก็วิ่งไปต่อ ขอให้ได้แบบว่าชี่กูได้ทำให้ตัวเองสูงขึ้นมาหน่อยกูได้ด่าคนอื่นหน่อยเว้ยกูก็กลับไปเยสชูกูเหมือนเดิมแบบเนี้ย โอ้โหเนี่ยเนี่ยคือเชี่ยคนไทยเหมือนมึงโยนหัวก้อยอะอามึงเดินออกไปข้างนอกแล้วมึงโยนหัวก้อยไอ้เหี้ยคนนี้เคยนอกใจกับมา อืม มึงคิดดูดิเอาจริงๆอะไอ้เรื่องผัวๆเมียๆไม่รู้ใครผิดแต่ว่าที่ผิดแน่ๆก็คือเรื่อง PDPA ไหมไอ้คนที่บอกว่าเป็นเมียหลวงไปถ่ายคลิปเขาแล้วก็เอามาแชร์แล้วคนดูแม่งก็70 ล้านคนทางด้านกฎหมายคือไอ้เหี้ยนี่ผิดแน่ๆมึงถ่ายคลิปแล้วก็เอามาแชร์แล้วคลิปแม่งร่อนจ้อนเลยถ้าเกิดว่าพี่บวงมีแฟนอะแล้วพี่บวงกลับมาพี่บวงจับชู้แฟนตัวเองได้การที่เราถ่ายเราโดนหักหลังจากแฟนเราแล้วเราเอาภาพบัตรสีบัตรเถลิงเนี่ยไปลงสาธารณะอันนี้เราทำผิดกฎหมายถูกไหมถ้าเอาไปลงอะผิดกูว่าไอ้ตอนที่ถ่ายยังไม่ผิดหรอกยังไม่ได้แชร์ถ่ายไว้เป็นหลักฐานพอเอาไปลงแล้แต่วผิด พอมึงเอาไปลงอะมันผิดต่อให้มึงเป็นคนโดนนอกใจอะแต่เขาไม่ได้เห็นใจมึงนะตำรวจอะเขาจับเพราะว่ามึงทำผิดนะเพราะว่ามึงไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลผู้อื่นให้เขาได้รับความเสื่อมเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่บวงมันเป็นเรื่องนี้ไหมใช่ไอ้ตอนถ่ายอะกูว่ามันยังแบบว่าสามารถไปเถียงกันในศาลได้ว่าคือถ่ายเพื่อจะเป็นหลักฐานมันมีหลักฐานจริงๆที่กูไปจับจริงๆมึงจะได้เถียงไม่ได้แต่ว่าไอ้ตอนเอาไปแชร์อะมันไม่ใช่พฤติกรรมของการเก็บหลักฐานแล้วไงแต่มันเป็นพฤติกรรมของการแชร์ข้อมูลทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วไงถูกเปล่ามันคนละแบบกรรมกันแล้วอะ บอกกลัวโดนลบคลิปไม่ได้เหรอเลยแบบว่าเซฟไว้ในเฟซบุ๊กสาธารณะหน่อยอ้าวกูโดนลบคลิปถ้ามึงจะเซฟไว้ในเฟซบุ๊กทำไมมึงไม่เซฟเป็น private อะเผื่อใครจะได้เซฟเก็บไว้มันจะได้แบบคลิปไม่ได้อยู่ไงแบบว่าการสองชั้นอ้าวมันก็คือพฤติกรรมการเผยแพร่แล้วไงพฤติกรรมการประจานแล้วต้องการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วอันเนี้ยคือเรื่องหนึ่งที่แปลกมากของคนไทยและอีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาคุยกันกับปรากฏการณ์นี้ก็คือปรากฏการณ์พอมันมีเรื่องเฉาอะไรแบบนี้กับคนในสื่อเนี่ยได้รับการเหมือนเลี้ยงดูปูเสือยกยอปอปั้นจากสื่อจากค่ายเพลงไม่ว่าจะกรณีของลุงพลสมัยก่อนที่ได้เป็นพระเอก MV มีเพลงของตัวเองออกรายการทำรายการใหม่หรือกรณีเคสของน้องฟาริดากับน้องตินที่เสวกันที่บอกได้ไหมแล้วก็แบบกลายเป็นนักร้องมีคนแบบไปงานเข้าอ่ะกรณีของน้องๆสาวโรงงานนี่ก็มีค่ายเพลงเข้าไปติดต่อมีแบบพรอดักต์เข้า แล้วก็มีคนออกมาเขียนบทความออกมาด่ากันเยอะเลยว่าแบบไอ้ที่ทำไมสังคมไทยมึงสนับสนุนคนแบบนี้วะอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าอ้าวคนเราต้องทำมาหากินน่ะก็ถูกแล้วไอ้เชี่ยเขาโอกาสเขามีทำมาหากินก็ต้องทำมาหากินเนี่ยทำไมอะสนับสนุนผิดอะไรอะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่พี่บวงเห็นปรากฏการณ์นี้ในเรื่องของสาวโรงงานโดเรมอนนี่ด้วยไหมอันเนี้ยผมรู้สึกว่าก็คนไทยแม่งเป็นแบบนี้อะไอ้สัตว์ ทำไมอะคือมึงคิดว่าในกรณีลุงพลน่ะถ้าคนมันไม่ให้ค่ามันจะมีใครเอาลุงพลไปทำเพลงไหมมันจะมีใครไปลงทุนให้ลุงพลไหมไม่มีหรอกไอ้สัตว์ลงเงินไปแล้วขาดทุนใครมันจะไปทำก็มึงเสพอะคนทำคอนเทนต์มันก็ทำคอนเทนต์ตามที่ผู้บริโภคมันเสพมันก็กลับไปที่ loop เดิมว่าไอ้เชี่ยมันก็คนไทยมันเป็นแบบนี้อะ อะไรคือพฤติกรรมของคนไทยที่สนับสนุนคนที่ทำผิดไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องทำไมถึงมีคนสนับสนุนลุงพลน้องๆฟาริดาน้องตินสาวโรงงานที่ปี้กัน เพราะว่าคนไทยชอบ drama ไง drama คือมี engagement และมี watch time ซึ่งมันไปเข้าข้อกับ algorithm ที่กูพูดไปเมื่อกี้ณปัจจุบันนะคือ algorithm มันอัปเดตเรื่อยๆมันเปลี่ยนแพทเรื่อยๆแต่ณปัจจุบันมันดู2อย่างคือ watch hour กับ engagement ซึ่ง2เรื่องนี้1ก็คือคนแม่งตามดู2คือคนแม่งดูแล้วแม่งด่าคือกูไม่รู้ว่าคนที่เขายังเลือกทำแบบเนี้ยมันเป็นทางที่มันเวิร์กหรือเปล่าแต่ว่าในมุมกูอันนี้ again กูไม่แน่ใจว่ากูพูดถูกหรือเปล่าแต่กูจะไม่แนะนำเลยเว้ยคนที่เลือกฉกฉวยโอกาสการทำธุรกิจโดยผ่านการใช้กระแสของคนบางคนที่ทำเรื่องที่ไม่ดีอะกูคิดว่ามันเป็นผลเสียต่อแบรนด์ในระยะยาวด้วยซ้ำ
ไม่รู้อะในทางธุรกิจอะการที่คุณเลือกคนเอาคนอย่างงี้มาขายชั่วคราว3วัน5วันรอเขาหมดกระแสอะไรเงี้ยมันขายของออกได้แน่นอนชัดเจนอะแต่ว่าระยะยาวว่าแม่งไม่ใช่ทางที่ดีต่อแบรนด์เลยว่ะไม่รู้ดิกูพอจะเข้าใจในมุมที่ว่ามันไม่ใช่การปั้นแบรนด์คือแบรนด์มึงก็จะอยู่เป็นเหมือนแบบเกาะกระแสระยะสั้นไปเรื่อยๆจากกระแสหนึ่งไปกระแสหนึ่งไปกระแสหนึ่งโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มึงไม่สามารถมีกระแสให้เกาะมันก็ไปต่อยากแต่อันนี้มันก็เหมือนเป็น direction ของการทำธุรกิจของแต่ละคนบางคนมันก็อาจจะมองว่าแบบในไทยมันก็มีกระแสให้เกาะเรื่อยๆมันคงไม่มีวันหมดหรอกมั้งก็ใช่เขาก็เลยเลือกทางนี้ แทนที่จะปั้นแบรนด์ให้แข็งแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจกระแสคนอื่นคือตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเองกูว่ามันก็คงเป็นเรื่องของการทำธุรกิจสุดท้ายเรื่องของการทำธุรกิจมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขมากกว่าศีลธรรมอ่ะพี่บิ๊กอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเขาเขียนบทความกันเยอะกับเรื่องนี้นะมุมสุดท้ายก็คืออีกหนึ่งสาเหตุอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการศึกษาพูดกันแบบเก็จพีริงยวๆง่ายๆคือพอมึงเป็นคนที่ไม่มีความลุ่มลึกทางความคิดเนี่ยมึงก็จะไม่สามารถเห็นความเชื่อมโยงหลายๆส่วนของชีวิตมึงได้แล้วผมคิดว่าการที่เขา value ชื่อเสียงแต่ว่าไม่ได้เป็นชื่อเสียงในทางที่เป็น positive อะคุณต้องการตักตวงตรงเนี้ยก็คือเรียกว่าชีวิตมึงก็ไม่ได้หาความเชื่อมโยงทั้งหมดการคิดหน้าคิดหลังอะมีอะไรใช้ได้ก็ใช้คิดแบบตื้นๆอะพูดง่ายๆนะนี่แบบไม่ได้จะว่านะแต่ผมมองเรื่องนี้จริงๆอะตอนที่คนเขาถามว่าทำไมคนแบบนี้ถึงได้รับการสนับสนุนผมว่ามันไม่ได้เป็นการสนับสนุนที่มั่นคงและถาวรด้วยอะพี่บงว่าไงมันก็เป็นแบบนี้แหละผมว่ามันเป็น loop ที่มันฟีดกันเองพอคนมันชอบเสพ drama นักธุรกิจก็ใช้กระแส drama ในการหากำไรแล้วพอนักธุรกิจมาใช้ drama ในการหากำไรมันก็ฟีดให้เกิด drama เพิ่มขึ้นแล้วคนมันก็เสพ drama เพิ่มแล้วนักธุรกิจมันก็ใช้กระแสอันใหม่ในการหากำไรอีกมันก็เป็น loop ที่มันฟีดกันเองสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะพูดว่าก็คนไทยมันเป็นแบบนี้แหละ ผมไม่ได้จะต่อว่าหรือผมไม่ได้จะชมนะผมแค่พูดจากแฟกต์ที่ผม observe ผมแค่พูดจากความจริงที่ผมเห็นว่าก็มันเป็นแบบนี้ลูปมันเป็นแบบนี้แล้วเราอยู่ในธุรกิจนี้เราเข้าใจลูปว่าลูปมันทำงานยังไงมันก็แค่มาอธิบายว่านี่มันเป็นแค่ลูปถ้าถามว่าจะเบรกลูปยังไงจะทำให้ลูปนี้มันหายไปยังไงผมว่าอย่างที่พี่บิ๊กบอกก็มีส่วนถูกก็คือวิธีที่จะเบรกลูปได้ง่ายที่สุดคือวิธีที่ปรับพฤติกรรมคนเสพเพราะว่านักธุรกิจมันตามพฤติกรรมคนเสพถ้ามึงเปลี่ยนพฤติกรรมคนเสพอะลูปนี้มันจะค่อยๆคลายซึ่งแน่นอนว่าการปรับพฤติกรรมคนเสพอะมันก็ปรับได้ส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มมาตรฐานการศึกษาหรืออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มมาตรฐานของศีลธรรมถูกป่ะเพิ่มยังไงเออมาตรฐานศีลธรรมอะเพิ่มโอ้โฮเรื่องนี้จับต้องแบบเหมือนจับตดในอากาศพี่บงมันจับยากอะมาตรฐานศีลธรรมมันก็เป็นเหมือนกับสร้างซอฟต์พาวเวอร์แหละมันก็เป็นอะไรที่พูดง่ายแต่ทำยากพูดตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายใช่เพียงอืมแต่ว่าถ้าถามว่าจะทำยังไงมีวิธีไหมมันก็พอมีวิธีแต่วิธีไม่ได้ง่ายอือืมๆๆ มนี่นะฮะเหตุการณ์ประมาณนั้น 77,000,000วิวโอ้ my god เรียกว่ากลบทุกข่าวนะกับท้องขาวๆพี่บวงตอนดูนี่มีเสียวๆไหมยอมรับมาพูดตรงโอ้โฮพี่ปิ๊กมันไม่เห็นอะไรเลย มันเห็นแค่แขนขาแล้วก็เนื้อเนียนๆมันเหมือนผู้หญิงใส่บิกินีอะพี่ปิ๊กมึงถ้ามึงดูแล้วมึงเสียวคือมึงเด็กป.2เหรอๆอ้าวเสียวอะผมเป็นคนเซนซิทิฟมึงอะเห็นผู้หญิงใส่บิกินีเปล่าเสียวๆเลยแบบเนี้ยไอ้เชี่ยมันไม่น่าใช่นะเว้ยนี่